วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆค่ะมาทำเมนูเต้าหู้ไข่นึ่งค่ะถือว่าเป็นเมนูสุขภาพนะคะที่น่าทำมากๆเลยค่ะเพราะว่าขั้นตอนการทำเนี่ยง่ายมากๆเลยถ้าอยากรู้นะคะว่าจะมีวิธีการทำอย่างไรนะคะต้องติดตามชมค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะว่าเราต้องใช้อะไรบ้างส่วนผสมเมนูเต้าหู้ไข่นึ่งเต้าหู้ไข่กุ้งสดหมูสับเห็ดชิเมจิขิงซอยขึ้นช่ายซอยดอกไม้จีนอันนี้ซื้อแบบแห้งนะคะแล้วก็นำมาแช่น้ำให้นิ่มค่ะซอสเห็ดหอมซีอิ๊วขาวน้ำมันงาน้ำเปล่าและสุดท้ายค่ะพริกชี้ฟ้าแดงส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำขั้นตอนแรกของเมนูเต้าหู้ไข่นึ่งกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะเดี๋ยวอิงจะผสมตัวซอสสำหรับราดตัวเต้าหู้กันก่อนนะคะนี่ก็จะมีน้ำมันงาค่ะแล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสเห็ดหอมค่ะแล้วก็จะเติมน้ำเปล่านะคะลงไปเล็กน้อยค่ะแล้วเราก็จะคนนะคะให้เข้ากันค่ะถ้าหากที่บ้านใครนะคะไม่มีน้ำมันงาเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะที่อิงใส่เนี่ยก็เพื่อเพิ่มความหอมเฉยๆเมื่อคนเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปค่ะเดี๋ยวอิงจะนำตัวส่วนผสมทุกอย่างนะคะมาใส่ลงในภาชนะค่ะแล้วก็นำตัวซอสของเรานะคะไปราดค่ะหลังจากที่เราเตรียมซอสเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปค่ะเดี๋ยวอิงก็จะนำส่วนผสมทุกอย่างนะคะมาใส่ในภาชนะนะคะที่เราจะนำไปนึ่งกันค่ะเดี๋ยวอิงก็จะใส่ตัวหมูสับก่อนนะคะเราก็จะแผ่ๆนะคะให้มันเต็มถ้วยไปเลยหลังจากนั้นค่ะก็จะเป็นกุ้งแล้วอิงก็จะนำตัวเต้าหู้นะคะใส่ลงไปค่ะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะก็ต้องค่อยๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเต้าหู้เราจะเละง่ายมากๆเลยก็ต้องแบบค่อยๆนะคะใส่ลงไปอิงจะค่อยๆเกลี่ยเต้าหู้ทีละอันนะเพราะว่าจะสังเกตเห็นว่าในถ้วยน้ำมันเยอะมากเลยนะคะถ้าเราเทลงไปพรวดเดียวเนี่ยมันจะทำให้น้ำที่อยู่ในถ้วยเนี่ยลงไปหมดเลยแล้วจะทำให้ซอสที่เราทำมาเนี่ยมันจืดนะคะหลังจากนั้นนะคะก็จะใส่ตัวดอกไม้จีนนะคะสำหรับตัวดอกไม้จีนนะคะถ้าเพื่อนๆไปซื้อตามตลาดเนี่ยมันจะมีแบบที่เป็นแบบแห้งนะคะเราก็ก่อนจะนำมาใช้แล้วก็นำมาแช่น้ำให้นิ่มซะก่อนนะคะแล้วก็เห็ดค่ะสำหรับตัวเห็ดนะคะถ้าใครไม่ชอบทานเห็ดชนิดนี้นะคะก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็นชนิดอื่นก็ได้นะคะหรือว่าจะใส่ผักอะไรเพิ่มเติมลงไปก็ได้นะคะตามใจชอบเลยค่ะหลังจากนั้นค่ะก็ตามด้วยขิงซอยนะคะเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมเล็กน้อยค่ะวันนี้เลือกใช้เป็นขิงอ่อนซอยนะคะเพราะว่าความเผ็ดร้อนเนี่ยไม่จัดมากเท่าไหร่แต่ว่าถ้าหากใครอยากได้ความเผ็ดร้อนที่จัดกว่านี้ก็ใช้เป็นขิงแก่ซอยแทนก็ได้นะคะโอเคส่วนผสมทุกอย่างของเราเรียบร้อยแล้วค่ะก็นำน้ำที่เราทำไว้นะคะมาราดลงไปเลยค่ะเรียบร้อยค่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งกันนะคะจะใช้เวลาประมาณ 7-10 นาทีค่ะหรือว่าจนตัวหมูสับหรือว่ากุ้งของเราจะสุกค่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะและนี่นะคะก็คือหน้าตาของเมนูเต้าหู้ไข่นึ่งค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะนำตัว
ขึ้นช่ายซอยนะคะมาเพิ่มสีสันนะคะให้กับเมนูนี้ด้วยนะคะแล้วก็นอกจากจะเพิ่มสีสันแล้วนะคะยังให้กลิ่นหอมอีกด้วยเนาะใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็นำพริกชี้ฟ้าแดงซอยนะคะใส่ลงไปอีกนิดหน่อยโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะทำทานเล่นหรือว่าทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยรับรองว่าอร่อยเด็ดแน่นอนค่ะสามารถติดตามชมสูตรแล้วก็วิธีการทำอย่างละเอียดได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ